ธอบอกว่าที่นี่คือดินแดนแห่งจินตนาการแต่เด็กคนนั้นเพิ่งกรีดคอเพื่อนตัวเองต่อหน้าผมนั่งอยู่ตรงขอบสนามเด็กเล่นซึ่งไม่ได้มีแค่ชิงช้าเก่าๆหรือลูกบอลพลาสติกแต่มันคือสวนในปราสาทเมคาสวนที่พื้นทำจากกลีบดอกไม้สีชมพูอ่อนละเอียดนุ่มราวกับขนมสายไหมหญ้าเป็นสีเขียวมรกตแต้มประกายทองเหมือนรอยเท้าของนางฟ้าผมก้มหน้ามองมือตัวเองที่วางอยู่บนตักก่อนที่จะลองวางมือลงบนกลีบดอกไม้ความอบอุ่นแผ่ซ่านขึ้นมาจากผิวดินอย่างน่าอัศจรรย์ทุกการเคลื่อนไหวของผมดูจะเบาและไร้น้ำหนักผมลองลุกขึ้นช้าๆแล้วก้าวไปข้างหน้าขณะที่ฝ่าเท้าแตะพื้นกลีบดอกไม้ก็กระพริบแสงอ่อนๆตามจังหวะราวกับกำลังเชื้อเชิญท้องฟ้าแต่งแต้มด้วยมวลเมฆรูปสัตว์ในนิทานพ่นกลิ่นหอมของวานิลาอ่อนๆลอยผ่านมาเป็นระยะเสียงดนตรีบรรเลงด้วยพิณของเอลฟ์ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในจิตใจราวกับเสียงกล่อมยามค่ำดอกไม้คุยกันอย่างสุภาพบางดอกสวมหมวกสูงบางดอกใส่แว่นและทุกต้นไม้มีบ้านน้อยๆติดอยู่ตามกิ่งราวกับมันเป็นเมืองลอยฟ้าของเหล่าแฟรี่ผมหันมองรอบตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อดยิ้มไม่ได้มันเหมือนนิทานที่แม่เคยอ่านให้ฟังตอนก่อนนอนแต่ครั้งนี้ผมอยู่ในนั้นจริงๆเสียงกระพือปีกเบาๆดังขึ้นมาข้างหูก่อนที่ประกายแสงสีเงินจะลอยผ่านหน้าผมไปตามฉันมามีบางอย่างที่เธอต้องเห็นเสียงนั้นนุ่มนวลแต่แฝงเหมือนอะไรบางอย่างไว้ลึกๆมันเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเธอชัดๆแฟรี่ตัวเล็กเท่าฝ่ามือกำลังลอยอยู่ในอากาศราวกับหยาดแสงแห่งจันทร์ที่มีชีวิตเธอสวมผ้าทรูปโบงซ้อนชั้นเหมือนเจ้าหญิงในนิทานปีกบางใสราวกับปีกของแมลงปอแต่มีแสงประกายระยิบระยับตามจังหวะของการขยับเธอไม่ได้เดินแต่ลอยนำหน้าผมอย่างสง่างามผมเดินตามเธอไปรู้สึกเหมือนเป็นเด็กที่กำลังตามผีเสื้อในป่าเวลารอบตัวดูเหมือนจะหยุดนิ่งกลิ่นดอกไม้เริ่มเปลี่ยนเป็นกลิ่นอบเชยอ่อนๆและพื้นดินใต้เท้าผมเริ่มเปลี่ยนสีจากชมพูอ่อนเป็นม่วงเข้มบานประตูไม้โค้งมนเต็มไปด้วยลวดลายเทพนิยายปรากฏขึ้นท่ามกลางเถาวัลย์เรืองแสงแฟรี่หันหน้ามามองผมดวงตาโตของเธอเป็นประกายแวววับที่นี่คือที่เธอจะได้ทิ้งความเป็นผู้ใหญ่ไปข้างหลังแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆเหมือนตอนเธอยังเชื่อในเวทมนต์อย่ากลัวไปเลยกายจงเดินต่อไปข้างในและปล่อยให้จินตนาการนำทางเบื้องหน้าของผมคือลานเวทมนต์อันกว้างใหญ่พื้นหญ้าเปล่งแสงประกายอ่อนๆคล้ายมีดาวตกซุกไม้อยู่ข้างใต้รายล้อมด้วยต้นไม้สูงที่มีบ้านเล็กๆห้อยอยู่ตามกิ่งไม้ลมพัดเบาๆทำให้ผ้าม่านสีรุ้งที่ผูกไหวปลิวไหวราวกับลมหายใจของทวยเทพในนิยายเด็กกลุ่มหนึ่งวิ่งอยู่กลางลานพวกเขาสวมหมวกทหารที่ทำจากดวงดาวถือไม้กระทาลูกแก้วที่ส่องแสงเหมือนกระทานางฟ้าชุดของพวกเขาปักลายยูนิคอร์นกับผีเสื้อเสียงหัวเราะของพวกเขาใสราวกับระฆังเงินเสียงก้าววิ่งไม่แตะพื้นแต่วิ่งอยู่เหนือหญ้าราวกับมันเป็นการเหาะเล็กๆทุกครั้งที่พวกเขากระโดดท้องฟ้าจะเปล่งแสงตามจังหวะจากนั้นกลุ่มนั้นเด็กชายหญิง2 คนเดินออกมาหาผมอย่างเงียบๆดวงตาเปล่งประกายไร้เดียงสาเด็กหญิงยื่นมงกุฎที่สานจากดอกไม้หลากสีมาวางบนศีรษะของผมส่วนเด็กชายยื่นดาบไม้ของเขาด้วยสีหน้าจริงจังเรากับเป็นการมอบภารกิจสำคัญมือเล็กๆของพวกเขาจับมือผมไว้
แล้วดึงผมก้าวเข้าไปในลานเวทมนต์ตรงกลางพวกเขาเล่นทำสงครามกันอยู่แน่แฟรี่กระซิบที่ข้างหูผมด้วยน้ำเสียงเหมือนเป็นการกล่อมเด็กให้นอนเธอลอยอยู่เหนือไหล่ผมผิวเรืองแสงซีดเหมือนแสงจันทร์ดวงตาที่โตเกินมนุษย์ริมฝีปากที่ไม่เคยขยับตอนพูดเธอสวยจนผมละสายตาไม่ได้แต่มีบางอย่างในตัวเธอที่ทำให้หัวใจผมหดหู่โดยไม่มีเหตุผลเด็กๆวิ่งวนเป็นรอบลานเวทมนต์อย่างร่าเริงเสียงหัวเราะใสๆดังประสานราวกับวงขับร้องของนกน้อยพวกเขาแบ่งเป็นทีมกันอย่างเอะอะเซาะแซะทีมเจ้าชายถือโล่ไม้ยูนิคอร์นกับทีมเจ้าหญิงถือกระทาเสื้อวิเศษต่างฝ่ายต่างมีฐานเป็นของตัวเองทำจากหมอนเมฆกับผ้าคลุมเต็นท์สีรุ้งเด็กชายตัวเล็กพยายามตีลังกาโชว์เรียกเสียงหัวเราะจากเพื่อนฝ่ายตรงข้ามเด็กผู้หญิงผมเปียชี้นิ้วสั่งการเรากับเป็นแม่ทัพน้อยๆทุกคนดูสนุกเกินคำบรรยายจนกระทั่งพวกเขาเริ่มวิ่งเข้าหากันตอนแรกผมนึกว่าเป็นแค่การละเล่นแบบสมมุติทั่วไปจนกระทั่งไม้กระทาอันหนึ่งกลับกระแทกเข้าเต็มศีรษะของเด็กอีกฝั่งเสียงดังปักดังขึ้นอย่างผิดที่ผิดทางเด็กคนนั้นล้มลงกับพื้นอย่างไร้เหตุผลเด็กคนอื่นชะงักไปเพียงชั่วครู่ก่อนจะกรีดร้องออกมาแต่ไม่ใช่ด้วยความตกใจมันเป็นเสียงคำรามของศึกสงครามที่เคยเป็นแค่การเล่นมันกลายเป็นความคุ้มคลั่งเด็กๆทั้งสองฝั่งวิ่งเข้าหากันอีกครั้งคราวนี้มันไม่ใช่การเล่นมันเพื่อการฆ่าโล่ไม้ยูนิคอร์นมันกลายเป็นอาวุธคาถาผีเสื้อถูกฟาดราวกับกระบองพวกเขากระโจนใส่กันเหมือนสัตว์ป่าที่หิวโหยเด็กหญิงกรีดร้องขณะถูกรุมเด็กชายตัวเล็กใช้เข่ากระแทกหน้าเพื่อนที่เคยเล่นตีลังกาโชว์ด้วยกันเสียงร้องไห้เสียงแหกปากเสียงไม้กระแทกเนื้อและเสียงกระดูกหักปะปนกันมันปะปนกับเสียงหัวเราะอย่างเหี้ยมเกรียมแบบที่ไม่ควรจะออกมาจากปากเด็กเดี๋ยวพวกเขากำลังจะฆ่ากันจริงๆผมตะโกนในใจและพุ่งตัวออกไปโดยไม่คิดอะไรร่างกายผมสั่นไหวไปทั้งตัวทุกฝีก้าวเหมือนฝ่าแรงโน้มถ่วงของความฝันที่มันไม่ใช่ฝันของผมพยายามจะเข้าไปแทรกกลางระหว่างพวกเขาหยุดยั้งอะไรสักอย่างที่มันผิดไปหมดแล้วแต่แล้วมือเล็กๆที่เย็นเฉียบและแข็งเหมือนแก้วก็แตะเข้าที่ต้นคอของผมทุกอย่างหยุดนิ่งแฟรี่ลอยมาข้างหน้าของผมผิวของเธอยังคงเรืองแสงแต่ตอนนี้มันสั่นระริกเหมือนแสงจากเปลวเทียนใกล้ดับใบหน้าของเธอมันบิดเบี้ยวดวงตาขยายใหญ่ผิดรูปและหมุนราวกับว่ามันมีกระจกเงาหลายชั้นซ้อนกันอยู่ข้างในแก้มข้างหนึ่งเหมือนจะหลุดลงมาเล็กน้อยก่อนที่จะค่อยๆกลับเข้าที่เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเธอยิ้มและพูดด้วยเสียงที่มันไม่ใช่เสียงเด็กอีกต่อไปมันไม่ใช่เสียงกล่อมแต่มันเป็นเสียงที่หนาวเหน็บและเย็นลึกจนถึงกระดูกสันหลังของผมอย่าหยุดเขาเลยคายความรุนแรงมันคือความบริสุทธิ์ที่ไม่มีใครโกหกได้มันคือจินตนาการที่มันไม่มีหน้ากากไม่นานนักทีมเจ้าชายก็ยืนล้อมร่างที่แน่นิ่งของเด็กหญิงทั้งกลุ่มไว้หมดพวกเขายืนหอบหายใจด้วยสีหน้าเปื้อนเลือดรอยยิ้มที่เหมือนรูปวาดที่วาดผิดไปหมดเด็กชายคนหนึ่งเขายังไม่หยุดเขาใช้ปลายไม้กระแทกซ้ำใส่ศีรษะของเพื่อนศีรษะของเพื่อนที่นอนแน่นิ่งหยุดแล้วเสียงกระดูกแตกร้าวดังขึ้นอย่างเยือกเย็น
เด็กอีกคนหนึ่งหัวเราะเสียงแหลมขณะใช้โล่กดบนใบหน้าของเด็กหญิงคนหนึ่งกับพื้นจนเลือดทะลักออกจากปากไม่มีใครร้องไห้ไม่มีใครตะโกนขอโทษพวกเขาทำเหมือนมันเป็นเกมที่ยังไม่มีจุดจบทุกอย่างมันเริ่มบิดเบี้ยวท้องฟ้าที่เคยเปล่งแสงกลายเป็นสีแดงหม่นลมหายใจของต้นไม้มันหยุดนิ่งผ้าม่านสีรุ้งที่เคยปลิวไหวมันเริ่มเปื้อนเลือดหญ้าใต้ฝ่าเท้าไม่เรืองแสงอีกต่อไปมันนิ่มยวบเหมือนกำลังเหยียบอยู่บนร่างของใครสักคนผมตะโกนสุดเสียงเรียกชื่อใครก็ได้พยายามปลุกสติของเด็กๆให้หยุดเถอะนี่มันไม่ใช่เกมอีกต่อไปแล้วพวกเธอกำลังฆ่ากันเองอยู่แต่ไม่มีใครฟังผมเด็กชายหญิงยังหัวเราะและฟาดอาวุธใส่กันเหมือนกำลังเต้นรำในงานเลี้ยงประหลาดและจากเบื้องหลังแฟรี่ลอยมาดวงตาสีม่วงของเธอไม่มีแววความตกใจหรือความเสียใจมีเพียงรอยยิ้มยืดยาวเกินกว่าที่มันควรจะมีเธอกระซิบด้วยเสียงหวานจนเยือกเย็นโลกของผู้ใหญ่มันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเธอยิ้มกว้างกว่าเดิมจนใบหน้าแทบจะแยกเป็นสองแฉกดวงตาแยกเป็นเส้นๆเหมือนรอยแตกร้าวของกระจกหลายบานแล้วเธอก็หัวเราะเบาๆคล้ายกำลังปลอบเด็กที่ร้องไห้ผมซุดลงกับพื้นมือสองข้างสั่นอย่างควบคุมไม่ได้จ้องไปที่ภาพเบื้องหน้าและพูดออกมาเสียงแผ่วเร่ากับอ้อนวอนพาผมกลับไปได้โปรดผมไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วพาผมกลับไปเถอะแฟรี่ลอยลงมาอยู่ตรงหน้าดวงตาที่เคยสว่างไหวเต็มไปด้วยเงาปีกของเธอกระพือเบาๆส่องละอองแสงเหมือนฝุ่นปะทะใบหน้าผมอย่างแผ่วเบาเธอมองหน้าผมด้วยแววตาที่ไร้รูม่านตาสีหน้าไม่เคยเปลี่ยนแต่รอยยิ้มมันก็ค่อยกว้างขึ้นเรื่อยๆจนเกินขนาดของใบหน้าเสียงหัวเราะหลุดออกมาจากปากที่ไม่เคยขยับเป็นเสียงเดียวกับที่ผมเคยได้ยินในฝันตอนเด็กมันทั้งใสทั้งเย็นเหมือนเสียงของแม่และของอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ในเวลาเดียวกันเธอค่อยๆเอื้อมมือมาลูบใบหน้าของผมปลายนิ้วของเธอละลายเข้ากับผิวหนังของผมเหมือนหมอกเธอกระซิบชิดหูไม่มีใครหนีกลับไปได้หรอกถ้ายังมีเชื้อของจินตนาการอยู่ในใจและทันใดนั้นทุกอย่างก็วูบลงผมสะดุ้งตัวโยงลมหายใจขาดข่วงเมื่อพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงลมพัดเบาๆจากมุมห้องเดิมแต่สิ่งที่ต่างไปมันคือมือของผมเปื้อนเลือดไม่ใช่แค่เปรอะแต่มันซึมเข้าตามซอกเล็บตามรอยผิวและมันเป็นเลือดที่ยังอุ่นๆอยู่ผมถอยกรูดไปจนชิดผนังจ้องมือตัวเองราวกับว่ามันไม่ใช่มือของผมแล้วเธอก็ลอยตัวอยู่ตรงหน้าผมอีกครั้งหนึ่งแฟรี่ตัวเดิมปีกบางยังคงกระพือในจังหวะสงบดวงตาไม่ไหวติงของเธอค่อยๆเอียงศีรษะยิ้มให้ผมเหมือนคราวแรกที่เราเจอกันนี่มันไม่ใช่ความฝันเธอกระซิบเอาล่ะก่อนที่พวกคุณทุกคนจะงงไปมากกว่านี้ผมควรเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมผมชื่อกายอายุ30ถ้าคุณถามว่าทำไมผมถึงมาอยู่ตรงนี้ผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน
มันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้าผมตื่นขึ้นมาด้วยเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหูเสียงนั้นนุ่มจนแทบเหมือนลมแต่กลับชัดเจนเรากับมันอยู่ในหัวตื่นเถอะกายวันนี้มันจะเป็นวันที่ยาวนานผมลืมตาขึ้นช้าๆม่านตายังคงปิดอยู่แสงแดดลอดเข้ามาเป็นเส้นบางๆห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองแต่เสียงนั้นมันยังไม่หายไปฉันรออยู่แล้วนะผมสะดุ้งถอยกรูดไปจนหลังชนหัวเตียงเสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงในหัวแต่มันเป็นเสียงจากข้างนอกมันอยู่ตรงหน้ามันอยู่ในห้องและนั่นเองผมเห็นเธอเป็นครั้งแรกแฟรี่ลอยอยู่เหนือปลายเตียงของผมประกายแสงสีเงินวาบมันกระจายแสงไปทั่วห้องเรากับหิ่งห้อยนับร้อยที่รวมตัวกันเป็นรูปร่างเดียวผิวของเธอดูโปร่งแสงเล็กน้อยเหมือนหยดน้ำแข็งแสงจันทร์ผมยาวลื่นเป็นเงินไหลลงมาจนถึงแผ่นหลังดวงตาสีม่วงเข้มเรืองแสงราวกับมันเป็นจักรวาลเล็กๆปีกบางใสราวกับแมลงปอกระพือเบาอย่างมีชีวิตเธอสวมชุดเหมือนทอจากใยแมงมุมและละอองของฝันร่างกายของเธอเหมือนสิ่งมีชีวิตจากหน้านิทานที่ผมเคยวาดไว้ในหัวทุกคืนก่อนนอนผมนิ่งอึ้งใจเต้นแรงเหมือนมันจะทะลุออกมานี่มันเป็นไปไม่ได้หรือผมกำลังฝันอยู่หรือว่านี่คือเอ้ยผมหยิกแขนตัวเองแรงๆทีหนึ่งจนสะดุ้งแต่มันก็ยังอยู่เธอยังลอยอยู่ตรงนั้นผมหลุดหัวเราะเบาๆทั้งงงทั้งตื่นเต้นเหมือนพระเอกการ์ตูนโชเน็นที่ได้พบปีศาจสาวเป็นครั้งแรกและกำลังรอดูอยู่ว่าจะโดนลากต่อไปโลกไหนเธอยิ้มรอยยิ้มที่เหมือนภาพวาดในสมุดเด็กสวัสดีเจ้าชายผู้หลงทางผมอ้าปากแต่พูดไม่ออกรู้แค่ว่าน้ำตามันรื้อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวรู้แค่ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาผมอยากเคยเจออะไรแบบนี้นี่คือความฝันใช่ไหมเธอหัวเราะเบาๆหัวเราะเสียงใสราวกับระฆังเล็กในคืนคริสต์มาสทุกอย่างในจินตนาการก็มีโอกาสจะเป็นจริงไม่ใช่เหรอเธอลอยวนรอบตัวผมอย่างช้าๆก่อนที่จะหยุดอยู่ตรงหน้าดวงตาสีม่วงยังคงเปล่งแสงแต่แฝงไว้ด้วยความโหยหาอย่างประหลาดฉันชื่อเฟย์เธอพูดเป็นชื่อที่มนุษย์เคยเอาไว้เรียกพวกเราพวกที่มีปีกพวกที่อาศัยอยู่ในรอยต่อระหว่างความจริงและความฝันพวกที่เคยมีอยู่จริงก่อนที่พวกมนุษย์จะค่อยๆเลิกเชื่อผมพยักหน้าเบาๆยังไม่แน่ใจว่าควรจะพูดอะไรดีทุกคำพูดของเธอฟังดูเหมือนบทใหม่ในนิทานที่แม่เคยเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้มันกำลังพูดอยู่ตรงหน้าผมเฟย์ลอยเข้ามาใกล้ๆละอองแสงครอบตัวเธอเรืองรองราวกับฝุ่นจากดาวตกกลิ่นบางอย่างอบอวลมันไม่ใช่น้ำหอมแต่เป็นกลิ่นของบางอย่างที่เคยเชื่อว่าหายไปจากโลกนี้มานานแล้วเธอมองหน้าผมเหมือนจะอ่านความคิดทะลุจิตใจผ่านตาเข้าไปถึงใจเมื่อก่อนมนุษย์กับแฟรี่เคยมีโลกเดียวกันเธอว่าดวงตาเธอไม่ได้มองผมแต่มองเลยผ่านผนังห้องออกไปเหมือนกำลังระลึกถึงอะไรที่เคยมีจริงเราเคยสร้างทุกอย่างร่วมกันจินตนาการเคยเป็นเหมือนสายไฟที่เชื่อมใจของเราสองเผ่าพันธุ์ไม่ใช่เรื่องหลอกเด็กแต่คือแรงผลัก
ที่เปลี่ยนคืนมืดให้กลายเป็นรุ่งสางจนกระทั่งทุกอย่างพังลงเธอเงียบไปชั่วครู่สีหน้าเปลี่ยนไปจนแทบสังเกตไม่ทันแต่เรื่องนั้นมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเธอพูดต่อสิ่งสำคัญก็คือฉันอยากจะเริ่มใหม่อยากสร้างโลกที่มนุษย์กับแฟรี่เดินเคียงข้างกันอีกครั้งหนึ่งมันไม่ใช่โลกในนิทานอีกต่อไปแต่เป็นโลกที่ไม่มีใครต้องอายเวลาเงยหน้าขอพรกับดวงดาวผมนิ่งฟังไม่รู้ว่าทำไมคำพูดของเธอถึงฟังดูจริงกว่าความจริงหลายอย่างที่ผมเคยเชื่อเธอหันกลับมามองตาผมดวงตาคู่นั้นมันดูสว่างขึ้นอย่างประหลาดแต่ตอนนี้พลังของพวกเราเหลือน้อยลงทุกวันมนุษย์เลิกเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเลิกฝันเลิกจินตนาการเหลือแต่ความกลัวที่บอกตัวเองว่าปลอดภัยแต่เธอไม่เหมือนคนอื่นนะกายเธอยังมีภาพของพวกเราอยู่ในหัวยังเก็บเศษซากของความเชื่อเหมือนไฟแช็กเก่าในลิ้นชักและนั่นมันทำให้เธอกลายเป็นเลนส์ที่ขยายพลังของพวกเราให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเธอยื่นมือเล็กๆออกมาอยู่ตรงหน้าผมและนั่นคือเหตุผลที่ฉันเลือกเธอใช่เธอวนรอบตัวผมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะชูนิ้วแตะกลางหน้าผากผมเบาๆทันใดนั้นภาพรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนไปแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างมันหายไปเหลือเพียงหมอกสีทองอ่อนๆที่ลอยละล่องอยู่รอบตัวมันไม่หนาวไม่ร้อนแต่เต็มไปด้วยกลิ่นของอะไรบางอย่างที่คุ้นเคยจนเกินบรรยายกลิ่นดินชื้นในสนามหลังโรงเรียนเสียงจักจั่นเสียงไม้ลั่นใต้รองเท้าเก่าๆและเสียงหัวเราะที่มันมาจากสักที่ผมมองรอบตัวแล้วก็เห็นตัวเองในวัยเด็กชายคนหนึ่งนั่งกอดเข่าอยู่หลังบ้านมือลูบสมุดภาพที่เต็มไปด้วยมังกรปราสาทป่าเวทมนต์เบื้องตาของเขาเต็มไปด้วยความฝันที่ยังไม่ถูกโลกบดขยี้ลงแล้วผมก็เห็นตัวเองในอีกช่วงขี่จักรยาน4 ล้อบนพื้นพำคนเดียวในซอยแคบๆเพราะกำลังเล่นเป็นนักผจญภัยแห่งหุบเขาเงาเธอพาผมเดินผ่านฉากพวกนั้นเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในความฝันของตัวเองแต่เป็นฝันที่เคยมีอยู่จริงฝันที่เราเคยทิ้งไว้ข้างทางนี่คือสิ่งที่ยังอยู่ในตัวเธอเฟย์พูดแม้มันจะเคยจางหายไปแต่มันไม่เคยหายแล้วภาพทุกอย่างมันก็ไหลรวมเป็นแสงก่อนที่จะระเบิดออกเป็นเกล็ดสีเงินและทันใดนั้นผมก็ยืนตรงหน้าเธออีกครั้งท่ามกลางช่องว่างที่ไม่มีทิศทางมีเพียงทางเดินหินลอยอยู่กลางอากาศที่ทอดยาวไปไกลสุดสายตาที่ปลายทางมีบางอย่างรออยู่โลกที่มันหลุดออกมาจากปกนิทานเก่าปราสาทลอยอยู่กลางฟ้าแม่น้ำไหลย้อนขึ้นไปบนฟ้าและดวงจันทร์3 ดวงที่หมุนรอบกันเหมือนนาฬิกาเฟย์หันมายิ้มไปกันเถอะกายโลกของนิทานที่เธอเคยวาดรออยู่ตรงนั้นและนั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดผมก้าวตามเธอไปบนทางเดินที่ทอดผ่านความว่างเปล่าสู่ดินแดนที่ดูเหมือนเทพนิยายในหัวเด็กชายที่ผมเคยเป็นสถานที่ที่ผืนหญ้าสีมรกตโอบรับฟ้าได้ใบไม้ส่งเสียงเหมือนบทเพลงและทุกอย่างดูเหมือนสร้างขึ้นจากความปรารถนาดีแต่มันก็ไม่นานตรงนี้
ผมไม่จำเป็นต้องเล่าซ้ำใช่ไหมคุณคงพอจะนึกภาพออกสนามเด็กเล่นที่กลายเป็นสนามรบเด็กๆที่เล่นสงครามกันอย่างจริงจังเกินเด็กเลือดที่เปื้อนมือผมและเสียงกระซิบของเธอที่บอกผมว่านี่ไม่ใช่ความฝันทั้งหมดนั่นคือจุดที่ผมเริ่มเข้าใจว่าเทพนิยายบางทีมันอาจจะเป็นความฝันของใครบางคนแต่ฝันของใครบางคนมันก็อาจจะกลายเป็นฝันร้ายของใครอีกคนเสียงโทรทัศน์ที่เปิดค้างไว้ในห้องดึงสติผมกลับมารายงานข่าวด่วนจากโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเขตเมืองมีเหตุรุนแรงในห้องเรียนเด็กนักเรียนชายหญิงจำนวนหนึ่งก่อเหตุร้ายทำร้ายกันเองอย่างรุนแรงเบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและมีรายงานว่าเสียชีวิต1 รายภาพที่ขึ้นหน้าจอเบลอหน้าเด็กทุกคนแต่ผมรู้ทันทีว่าใครเป็นใครเด็กผู้หญิงที่ผูกเปีย2 ข้างเด็กชายที่เคยยื่นดาบไม้ให้ผมและเด็กคนสุดท้ายคนที่ลงมือกรีดคอเพื่อนด้วยรอยยิ้มที่ยังฝังอยู่ในหัวทุกคนคือเด็กในเทพนิยายที่ผมเพิ่งเดินออกมาในไม่กี่ชั่วโมงก่อนโลกความจริงกับโลกจินตนาการมันไม่ใช่เส้นขนานอีกต่อไปแล้วผมนั่งนิ่งรู้สึกถึงเลือดที่แห้งเกลอะอยู่บนฝ่ามือและเสียงกระซิบแผ่วเบาจากมุมห้องเฟย์เธอยังอยู่เธอกำลังหัวเราะเบาๆเหมือนกำลังฟังนิทานเรื่องสนุกเรื่องหนึ่งผมรู้ตัวว่ากำลังหายใจถี่มือสั่นใจเต้นเหมือนมันจะหลุดออกมาจากอกมันไม่ใช่ความฝันมันไม่ใช่ความหลอนสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงทั้งหมดและเธอสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าแฟรี่กำลังยิ้มอยู่มุมห้องร่างของเธอลอยอยู่กลางอากาศปีกใสกระพือเบาๆเงาที่ตกอยู่บนกำแพงยาวผิดปกติดวงตาเรืองรองเหมือนดวงจันทร์ที่เต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวผมถอยหลังไม่แน่ใจว่าขาที่กำลังสั่นหรือหัวใจเป็นฝ่ายสั่งให้หนีกันแน่แต่เธอเอียงตามามองเหมือนเด็กน้อยที่สงสัยอะไรบางอย่างจะเป็นอะไรกายเสียงเธอยังคงอ่อนหวานเหมือนเดิมแต่ผมได้ยินเสียงมันสั่นคลอนอยู่ในอกเหมือนไม่ใช่เสียงแต่เป็นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านไขสันหลังผมไม่ตอบผมรีบคว้าประตูห้องแล้วก็เปิดออกแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่ห้องของผมแต่มันคือทุ่งหญ้าสีม่วงมนกับท้องฟ้าที่มืดผิดเวลามันไม่มีทางหนีไม่มีโลกเดิมเหลืออยู่เลยเธอต้องการอะไรจากฉันกันแน่ผมเอ่ยเสียงแหบต่ำพยายามข่มไม่ให้มันลั่นปล่อยผมไปเฟย์ขอร้องเธอลอยตัวเข้ามาใกล้ๆหยุดอยู่ในระยะที่แสงเรืองรองของเธอกระทบใบหน้าผมฉันบอกเธอไปแล้วนี่กายเธอยิ้มเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนฉันต้องการสร้างโลกใหม่โลกที่มนุษย์อยู่กับแฟรี่อยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งผมสายหน้านี่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันเคยฝันไว้แน่ใจเหรอเธอเอียงคอเด็กคนนั้นคนที่เคยภาวนาให้โลกนี้มีเวทมนต์มีเจ้าหญิงมีดาบมีมิตรภาพเธอเอื้อมมือมาแตะผมเบาๆเธอยังอยู่ในนี้กายฉันรู้ดีเพราะฉันได้ยินเสียงเรียกฉันอยู่ทุกคืนเธอยิ้มกว้างขึ้นอีกรอยยิ้มที่ไม่ได้มีไว้เพื่อปลอบประโลมและตอนนี้
ความฝันนั้นของเธอมันใกล้จะสำเร็จแล้วนะ เธอเอื้อมมือมาแตะแก้มผมเบาๆปลายนิ้วเย็นชืดแต่ทิ้งความรู้สึกเหมือนไฟช็อตแผ่วผ่านเส้นประสาทฉันเห็นนะกายสิ่งที่เธอไม่เคยพูดออกมาเธอกระซิบเด็กชายที่เคยถูกล้อว่าเด็กประหลาดเด็กชายที่ยืนอยู่คนเดียวในสนามหญ้าขณะที่คนอื่นเตะบอลแล้วหัวเราะใส่ภาพเหล่านั้นพุ่งมาใส่หัวผมราวกับสายฟ้าฟาดเธอเคยภาวนาขอให้โลกทั้งใบหายไปขอให้ใครก็ได้เข้ามาช่วยพาเธอออกไปจากที่นั่นเธอก้มลงกระซิบข้างหูแล้วฉันก็มาจริงๆใช่ไหมล่ะผมสั่นหัวแต่ในอกรู้สึกปวดหนึบเหมือนเป็นความจริงที่ยังไม่อยากยอมรับแล้วตอนที่เธออยู่คนเดียวเธอจินตนาการถึงใครบางคนในฝันกลิ่นเส้นผมรอยยิ้มและเสียงครางแผ่วๆหยุดผมตะโกนออกมาเสียงแตกพร่าเฟย์หัวเราะเบาๆก็เธอสร้างฉันขึ้นมาจากความเชื่อความปรารถนาและความกลัวไม่ใช่หรือกายเธอลอยออกไปนิดนึงกางแขนออกถ้าอย่างนั้นก็ตอบมาเถอะว่าเธออยากให้โลกนี้เป็นแบบไหนเราจะสร้างมันไปด้วยกันที่นี่เธอเอ่ยด้วยเสียงที่ชวนฝันจะเป็นโลกที่เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไปจะไม่มีใครแกล้งเธอไม่มีใครหัวเราะเยาะเวลาที่เธอพูดถึงเทพนิยายไม่มีเสียงครูดุด่าที่เธอร้องลอยในห้องเรียนเธอกระซิบชิดใบหูอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วคนที่เธอแอบมองจากมุมห้องคนที่เธอภาวนาให้หันมามองเธอไม่ว่าใครในโลกนี้ก็จะไม่มีวันปฏิเสธเธอได้นะกายเธอจะเป็นคนกำหนดทุกอย่างเธอจะเป็นเจ้าชายในปราสาทเป็นเจ้าแห่งดินแดนนี้เป็นพระเจ้าผมเงียบไปชั่วครู่ดวงตาจ้องมองภาพในหัวที่กำลังพรรณนาเข้ามามันช่างหวานล้ำหอมหวานเรากับขนมที่อยากกินตลอดเวลาหญิงสาวในฝันที่ไม่เคยหันมามองตอนนี้มันกำลังยิ้มให้ผมเพียงแค่เอ่ยขึ้นมาเสียงหัวเราะที่เคยเย้ยหยันจะเงียบลงใต้ฝ่าเท้าของผมกำมัดแน่นหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นแล้วผมก็พูดในสิ่งที่ตอนนี้ผมก็ยังคิดว่ามันน่าเสียดายไม่ผมพูดออกมาในที่สุดเสียงแผ่วเบาแต่มั่นคงเธอชะงักดูตากลมโตกระพริบช้าๆเหมือนไม่เข้าใจอะไรนะมันดูดีเกินไปผมพูดช้าๆพลางหลบสายตาเธอแต่มันก็เหมือนฝันที่ผมไม่กล้าเชื่อผมหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะกลืนน้ำลายแล้วพูดต่อที่จริงผมเคยอยากได้อะไรแบบนี้อย่าลบอดีตจะเปลี่ยนตัวเองอย่าให้ทุกอย่างหายไปผมสลับสายตามาสบตาเธอดวงตาผมสั่นไหวแต่นั่นมันคือผมตอนที่ไม่มีใครให้พึ่งตอนที่ยอมเชื่ออะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองไม่ได้รู้สึกไร้ค่าแต่ตอนนี้ผมไม่อยากเป็นคนแบบนั้นอีกแล้วความอึดอัดปกคลุมอยู่ชั่วครู่คนเสียงหัวเราะจะแทรกขึ้นมาช้าๆเบาๆและเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมสูงในวินาทีเดียวเสียงปีกของเธอกระพือแรงเหมือนอากาศรอบตัวมันสั่นงั้นเหรองั้นเหรอใบหน้าหวานของเธอบิดเบี้ยวริมฝีปากสะแยะยิ้มจนผมเห็นฟัน
เรียงเป็นแนวไม่สมดุลดวงตาที่เคยอ่อนหวานอ่อนโยนมันกลับกลายเป็นหลุมดำที่ดูดกลืนเธอนี่มันน่าผิดหวังจริงๆเลยนะกายเฟยจ้องมองผมด้วยสายตานิ่งงันรอยยิ้มที่เคยอ่อนโยนค่อยๆฉีกกว้างไปจนถึงแก้มเธอผิวเธอแตกร้าวเป็นสีดำไฟสีม่วงแลบขึ้นมาจากรอยแยกเหล่านั้นราวกับไฟจากนรกปีกบางใสของเธอกลายเป็นหนังสีดำขาดดุ้งริ่งเสียงของเธอกลายเป็นเสียงซ้อนหลายชั้นแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยแรงสะกดจิตก็ได้ถ้าเธอไม่อยากเป็นเจ้าแห่งโลกจินตนาการงั้นเธอก็จงกลายเป็นผู้ชมเงียบๆในความฝันของฉันแทนก็แล้วกันทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวผมมันก็หล่นวูบลงตู่ข้างใต้ผมรู้สึกถึงแรงบีบอัดรอบแขนข้อเท้าร่างทั้งร่างมาถูกตรึงไว้กับเก้าอี้เหล็กที่เย็นเยียบลมหายใจขาดข่วงกลิ่นอากาศชื้นของสนิมและเนื้อเน่าโชยออกมาแตะจมูกห้องที่ผมอยู่ดูเหมือนคุกใต้ดินพรังหินลับคมมีคราบเลือดสีดำซึมออกมาเป็นหย่อมๆแสงจากโคมเหล็กสั่นไหวสาดเงาบิดเบี้ยวของบางสิ่งที่ผมไม่กล้ามองตรงๆบนผนังเสียงมันเหมือนเสียงเล็บขูดกับหินดังกึกก้องจากทางเดินมืดมีบางสิ่งกำลังคลานเข้ามาใกล้ๆและจากข้างหลังเสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นมามันไม่ได้เป็นคำพูดแต่กลับส่งภาพนิมิตอันสยดสยองเข้ามาสู่หัวผมโดยตรงภาพของคนที่ไม่มีหน้าเดินวนอยู่ในเขาวงกตไม่มีทางออกเด็กๆหัวเราะพาเล่นซ่อนแอบกับกองศพที่กรีดร้องโดยไร้เสียงผมพยายามดิ้นสุดแรงกรีดร้องทั้งร้อนน้ำตาเอาผมกลับไปขอร้องได้โปรดไม่มีใครตอบนอกจากเสียงกุกกักของกรงเล็บที่คลานใกล้เข้ามาและเงามืดที่กลืนกินผนังทีละนิ้วและเมื่อเงาสุดท้ายกลืนกินผมไปทั้งหมดทุกอย่างมันก็เงียบลงอีกครั้งและเปลือกตาของร่างนั้นมันก็เปิดขึ้นเฟยอยู่ในร่างของผมเต็มตัวดวงตาคู่นั้นมันไม่ใช่ของผมอีกต่อไปมันเรืองรองเหมือนเศษแก้วสีม่วงสะท้อนแสงผมรู้สึกได้ทุกการเคลื่อนไหวทุกจังหวะทุกกล้ามเนื้อที่ยืดตัวทุกฝีเท้าที่เหยียบย่ำแต่มันไม่ใช่ผมที่บังคับมันอีกต่อไปปากของร่างนั้นยิ้มเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้นจากเก้าอี้เหล็กที่ตอนนี้ไร้ซึ่งโซ่ตรวนผมยังคงรับรู้ถึงความเย็นของเหล็กความหนักอึ้งของฝีเท้าแต่ไม่มีกล้ามเนื้อแม้แต่กล้ามเนื้อเดียวที่ตอบสนองต่อเจตนาของผมถ้าเดินออกจากห้องใต้ดินนั้นช้าผ่านประตูไม้เก่าที่เปิดออกราวกับเชิญชวนผมมองเห็นทุกอย่างผ่านดวงตาคู่นั้นแต่เหมือนมองผ่านหน้าต่างที่ไม่มีสิทธิ์เปิดแสงแดดยามเช้าส่องลอดม่านเข้ามาร่างนั้นยืดแขนยืดขาราวกับเพิ่งตื่นจากความฝันดีขณะที่ผมกรีดร้องอยู่ข้างในอย่างเงียบงันและเสียงกระซิบของเธอก็ดังขึ้นในหัวผมอีกครั้งหนึ่งเอาละได้เวลาตามหาคนที่ยังเชื่อในเทพนิยายอีกแล้วสินะเธอยิ้มแล้วเดินออกจากห้องไปอย่างสบายใจแต่ผมยังอยู่ที่นี่ยังตื่นเห็นทุกอย่างยังรู้สึกทุกสัมผัสที่ร่างที่ไม่ได้เป็นของผมอีกต่อไปนี้กำลังสัมผัสผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือเพราะใคร
แต่ทุกคืน ทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ผมจะสามารถเคลื่อนไหวได้อีกครั้งหนึ่งชั่วครู่ และในค่ำคืนนี้ ผมก็เลือกใช้มันเพื่อบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผม ไม่ใช่เพื่อให้คุณสงสาร ไม่ใช่เพื่อให้คุณเข้าใจ แต่เพื่อให้คุณเชื่อผมเถอะ ทุกคำที่คุณได้อ่านมันคือเรื่องจริงทั้งหมด ถ้าคุณยังมีเศษเสี้ยวของความเชื่อเทพนิยายหลงเหลืออยู่ในตัว จงระวังให้ดี เพราะสิ่งที่มีปีกเหล่านั้น มันไม่ได้อยากให้คุณฝันดี แต่มันอยากได้คุณจริงๆ และก่อนที่ผมจะหมดเวลาอีกครั้งหนึ่ง ผมฝากไว้แค่นี้หนีไปซะ ก่อนที่เธอจะเจอคุณ เรื่องจบแล้วนะครับ ถ้าชอบ กดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณครับ